สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นแกลลอนที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมก็คือจะใช้ตัวเนื้อของแกลลอนนี่มีความหนาของเขาอยู่นะครับผมที่นี่จะทำเป็นของใช้ในครัวเรือนนะครับเป็นที่วางเป็นฟองน้ำล้างจานนะครับผมคือติดด้วยตัวสูญญากาศติดที่ริมซิงค์ล้างจานนะครับผมไว้ใส่พวกฟองน้ำล้างจานครับไว้ตรงริมซิงค์ล้างจานนะครับผมโอเคครับเป็นพลาสติกที่ใช้ได้ยาวเลยนะครับเนื้อดีครับผมแล้วก็มาตัดทำขึ้นเชฟขึ้นรูปเจาะรูแล้วก็มาใช้งานกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับที่วางฟองน้ำล้างจานจากแกลลอนพลาสติกครับผมโอเคครับติดตามชมกันครับ